วัสดีจ้าวันนี้เรามาทำแกงป่าลาวโซ่กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้แม่ด้วยนะจ๊ะขั้นแรกใส่น้ำปลาใส่น้ำเปล่านิดหน่อยเครื่องแกงแล้วก็หมูรวนจนหมูสุกนะจ๊ะจากนั้นเติมน้ำใส่ใบมะกรูดผงชูรสฟ้าไทยมะเขือพวงพริกไทยอ่อนมะเขือเปราะใส่พริกชี้ฟ้าเขียวและแดงใส่ใบกะเพราเป็นอันเสร็จสิ้นได้แกงป่าหอมๆไว้ทานกันแล้วจ้ะ